ใช่มะขามแข็งสุดแล้วแหละ ต้นใหญ่ด้วยเมื่อวาน ข้ามเมื่อวานนะแข้ง แล้วได้หั่นเคี่ยงไว้ปะ นี่เดี๋ยวผมจะเอามาขายให้ เอาอยู่